สวัสดีค่ะพบกับหมวยช่องสรัญญาแพนชาแนลนะคะวันนี้นะคะจะมากินกล้วยฉาบนะคะวันนี้จะมากินรสปาปริก้านะคะเป็นรสที่หมวยชอบนะคะเพราะว่ามันจะมีความหอมความเค็มนะคะแล้วก็แบบมันมีกลิ่นเฉพาะของมันนะคะแล้วกินเลยนะคะหอมค่ะแล้วก็มีเผ็ดนิดๆนะคะเพราะว่าเป็นรสปาปริก้านะคะกรอบมากค่ะเป็นของทานเล่นยอดฮิตของไทยเลยนะคะกล้วยฉาบอร่อยฟินมากค่ะพ่อเอ้ยแม่เอ้ยมากินกันเร็วอร่อย
อมกลิ่นปาปริก้ามากค่ะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะครั้งหน้าเพื่อนๆอยากให้กินอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย